วันนี้ต้องเรียกได้ว่าพี่สองคนมาเจอกันเนี่ยมันเป็นภาพที่หาดูยากมากเพราะผมก็เนี่ยเพิ่งครั้งแรกที่เจอกันครั้งแรกทั้งคู่นะคือจริงๆติดตามพี่ตามานานละแต่ว่าก็แบบไม่ได้เจอกันเลยที่ว่าดนตรีมันพาเรามาเจอกันไงใช้คำนี้ดีกว่าก็ต้องขอบคุณทางร้านด้วยแล้วก็เนี่ยขอบคุณพี่ตาที่สลับเวลามาพี่ตาเป็นไงบ้างที่แจมเมื่อกี้เก่งมากเลยครับเพราะว่าโอ้โหจานเกมเขาก็ระดับแชมป์โอเวอร์ไรท์ได้เราก็ติดตามผมก็ติดตามพี่เกมอยู่เสมอแล้วก็แบบโอ้โหชอบในการเล่นและสไตล์ทั้งโทนทั้งเรื่องของการที่พรีเซนต์ในการเล่นทุกๆอย่างเลยครับอันนี้เหมือนเรากำลังพูดเหมือนใกล้จะปิดรายการแล้วใช่แต่ยังเรายังอยู่กันก่อนขอบคุณกันซะแล้วยังไม่ทันไรเลยจริงๆวันนี้เหมือนว่าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับทั้งพี่ทั้งสองคนแหละว่าแบบอะไรทำให้พี่ทั้งสองคนแบบเล่นกีตาร์ได้มาเป็นแบบทุกวันนี้เป็นตัวพี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเริ่มจากพี่ตาก่อนดีกว่าว่าแบบจริงๆแล้วไอดอลที่แบบพี่ตาแบบชอบอะไรเงี้ยครับเป็นใครบ้างโหมันของผมมันคือจะเรียกว่าแบบยังไงดีหลายสายเลยครับมันไม่ได้แบบเป็นเฉพาะเจาะจงคนเดียวอะไรเงี้ยครับที่ผ่านมาถ้าเกิดคนแรกๆที่อยากจะเป็นในสมัยก่อนก็คืออลัน ฮาวส์เวิร์ธเป็นสายนักบินอวกาศครับ ก็คือชอบทั้ง voicing ชอบทั้งแบบเรื่องของการพรีเซนต์ในโน้ตของเขาอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเลยแล้วก็ค่อยๆกระเถิบมาเรื่อยๆเรื่อยๆจากการที่เราโตขึ้นอะไรเงี้ยก็มีแบบคนอื่นมาเติมมีใครแนะนำอีกบ้างไหมครับถ้าเกิดฟังบลูส์ก็น่าจะชอบอัลเบิร์ตคิงครับแต่ว่าผมไม่สามารถเล่นแบบนั้นได้ อาจจะด้วยลักษณะของตัวเราที่อาจจะไม่ถนัดในทรงกีตาร์นั้นๆอะไรเงี้ยครับก็จะชอบอัลเบิร์ตคิงก็จริงๆแล้วตรีคิงก็ชอบหมดเลยแล้วก็รุ่นใหม่ๆก็น่าจะค่อยๆกระเถิบมาเป็นออกซ์นอยสกอตต์เฮนเดอร์สันอะไรเงี้ยครับทางฝั่งอื่นก็จะค่อยๆเติมเข้ามาเรื่อยๆอย่างเช่นมือกีตาร์ R&B อย่างเช่นไจรัสโมเซ่อะไรพวกนี้ครับเอริกวอลส์นี่อะไรเงี้ยครับก็จะเป็นสายทางด้านgospel R&B ของพี่ต้าเป็นอลัน โฮสวอร์ธเลยนะแรกมาถึงก็แต่ของผมไม่ผมเป็นแบบคือเล่นบลูส์เลยคือฟังคือนึกพูดง่ายๆว่าตอนเด็กเล่นแค่นี้ก็แฮปปี้แล้วอะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแล้วก็สตาร์ทเริ่มจากผมฟังโอ สคูลมากเลยคือแบบเอริค แคปตันอย่างเงี้ยแล้วก็มาบีบีคิงเหมือนกันเฟรดดี้คิงอัลเบิร์ตคิงอยู่ดีเราไปฟังเราไปเจอคนหนึ่งที่เป็นบลูที่เป็นคนขาวอะก็คือสตีวี เรย์ วอนคือก็แบบเปิดโลกอีกโลกหนึ่งเลยว่าแบบโหมันดุเดือดได้ขนาดนั้นแล้วพี่ก็ดันควบคู่มากับเคยได้ยินคำว่าบลูล็อกไหมก็คือแกรี่มัวร์อะไรเงี้ยซานทาน่าก็จะมีเรื่องลาตินบ้างแต่ว่าก็ยังมีความเป็นบลูส์อยู่บลูมาสักปั๊บหนึ่งอ่ะคนที่เปลี่ยน mindset ว่าโอเคจะอยู่ในสเกลในบลูในบล็อกก็คือกัตทรี โกแวนโหมันอะไรวะเนี่ยมันยิ่งกว่าความที่มันเป็นบลูส์อย่างเดียวอ่ะมันมีแบบอะไรที่มากขึ้นซึ่งอันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนของพี่เลยหลังจากนั้นก็เริ่มฟังแจ๊สมากขึ้นแต่สายฟิวชั่นก็ยังเริ่มมาฟังนะก็จะแบบผมจะเป็นสายฟิวชั่นแบบใหม่ละก็จะเป็นแบบแจ็ค การ์เดเนอร์อย่างเงี้ยแก๊งใหม่ๆละมาร์ติน มิลเลอร์อะไรก็เริ่มมาแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็จะฟังแมทเทียส อาซาโตะเยอะจริงๆแล้วมือกีตาร์ก็น่าจะมีอิมโฟเรนซ์คล้ายๆกันอย่างเช่นเอริก แคปตันจิมมี่ เฮนดริกสตีวี เรย์ วอนถูกต้องเอริก จอห์นสันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแทบทุกคนมันเป็นพื้นเพอะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะมันคือเป็นอะไรที่จริงๆแล้วทุกคนสามารถจะเรียกว่ายังไงเดียจับต้องได้แล้วก็แบบเห็นผลงานของเขาในหลากหลายรูปแบบจอห์น เมเยอร์นั่นนี่ทุกคนก็คือชื่อขึ้นมาก็รู้จักแน่นอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่เกมเรียนอยู่ที่ประเทศไทยส่วนพี่ตาเรียนอยู่ที่ต่างประเทศไม่ทราบพี่ตาเคยแบบได้เรียนดนตรีในแบบในไทยไหมพี่เคยได้เรียนครับในช่วงนั้นก็ต้องเท้าความไปในสมัยอยู่มหาลัยอะไรเงี้ยครับก็มันอาจจะมียุคนึงที่เขาอาจจะค่อนข้างเคร่งครัดทางด้านเรื่องกฎระเบียบอาจจะแบบไม่อยากให้เราออกไปเล่นดนตรีข้างนอกเล่นดนตรีกลางคืนอะไรเงี้ยแต่ก็คือด้วยความที่เราเป็นเด็กดนตรีเนาะในความรู้สึกของผมคือสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราก็ต้องออกไปเล่นสำหรับผมคือเรียนส่วนหนึ่งแต่คือดนตรีมันคือการเล่นอ่ะมันคือการสื่อสารนู่นนั่นนี่แล้วก็ตอนนั้นต้องเรียกว่าจังหวะชีวิตของผมก็ทำอัลบั้มเมทัลครับใช่ทำอัลบั้มเมทัลตอนอายุ19ก็คือมีเนี่ยแหละครับค่ายของเมื่อก่อนพี่ป๊อปวรวิทย์เขาอยู่วงแลนด์คอรัสแล้วผมก็ไปอยู่ในค่ายของเขาแล้วก็ได้รับโอกาสในการที่ทำเนี่ยแหละครับอัลบั้มคือเด็กมันก็ไม่รู้หรอกว่าแบบ
อนาคตจะเป็นยังไงอ่ะเราก็มีแค่ความเชื่อว่าโอเคเราอยากจะทำมันปรากฏว่าก็ทางมหาลัยทราบก็อาจจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่เราก็เลยอาจจะต้องออกตั้งแต่ตอนนั้น ตอนนั้นเรียนนานไหม เรียนแค่ปีเดียวเองครับ อ๋อ ใช่ใช่แล้วก็ย้ายไปอยู่อีกมหาลัยหนึ่งประมาณ3 ปีแต่คือปัญหาของผมอะคือเหมือนแบบตอนนั้นอาจจะสื่อการเรียนการสอนมันน้อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเนี่ยเราก็เลยไม่รู้ว่าเอาจริงๆแล้วคืออย่างเช่นอารัน ฮอสเวิร์ดหรือว่าสกอตต์ เฮนเดอร์สันเนี่ยคือเราจะไม่เคยเจอใครเล่นแบบอย่างนั้นเลยเราเลยมีความรู้สึกในใจว่าแบบทำไมมันไม่มีคนเล่นแล้วเราได้ยินแบบอย่างนั้นจริงๆเขาเนี่ยเราก็เลยพยายามคิดกับตัวเองว่าแล้วแบบอย่างนี้คือมันจะตอบโจทย์เราได้ยังไงในเมื่อเราไม่มี knowledge ที่จะสามารถทำแบบนั้นได้ครับก็เลยที่แรกก็ย้ายไปอยู่ออสเตรเลียก่อนครับประเทศแรกแล้วไหมเนี่ยใช่ครับก็คือตามน้องชายไปคือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะไปหามหาลัยนะคือตามน้องไปเพราะว่าน้องไปเรียนเขาเนี่ยคือพอไปอยู่ออสเตรเลียได้สักแป๊บหนึ่งมีรุ่นพี่เขาบอกว่าต่อให้ดีที่สุดในออสเตรเลียเนี่ยอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรมากแต่ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ประเทศไหนก็ได้แต่เพียงแต่ว่าใน attitude ของเขาตอนนั้นอะคือสัก10 กว่าปีที่แล้วอะคือสื่อมันไม่ได้เยอะแบบเราสามารถอยู่มุมไหนของโลกแล้วก็สามารถพรีเซนต์งานของเราได้เขาก็บอกว่าถ้างั้นต้าควรที่จะไปอยู่อเมริกามากกว่านะตอนแรกก็จะเข้าไปเรียนในออสเตรเลียละก็เลยย้ายอีกทีนึงครับแสดงว่าออสเตรเลียคือไม่ได้เรียนนะพี่ไม่ได้เรียนครับแต่ว่าไปตามน้องแล้วก็ความตลกก็คือครั้งนั้นเป็นครั้งแรกเลยในชีวิตที่ต้องเล่นกีตาร์โปร่งไม่เคยเล่นกีตาร์โปร่งเลยคือเราเป็นมือกีตาร์ไฟฟ้าเนาะเมทัลเนาะใช่แล้วก็พอดีมีรุ่นพี่เขาเรียกว่าไงดีเขาจะกลับบ้านเราครับแล้วก็มันเหมือนโชคชะตาแบบเล่นตลกกับชีวิตเหมือนกันเขาบอกว่าอีกเดือนนึงอ่ะเดี๋ยวตาเตรียมตัวเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะกลับไทยตาเตรียมมาเล่นที่ร้านให้พี่หน่อยตาอาจจะเล่นกีตาร์โปร่งไม่ได้เงี้ยครับไปฝึกมานะมีเวลาสักเดือนนึงเราโอเคพี่ได้ผมจะตั้งใจครับเสร็จปุ๊บอีก3 วันเขาโทรมาเดี๋ยวพี่บินคืนนี้แล้วนะวันพุธนี้ฝากด้วยผมก็เลยแบบไม่เคยเล่นเพลงไทยเลยไม่เคยเปิดหนังสือเพลงไทยแบบก็คือ 2-3 วันนั้นก็คือพี่ฮัลโหลใครร้องเพลงได้อะช่วยมาร้องหน่อยผมไม่ได้ฝึกกีตาร์โปร่งก็ต้องไปวิ่งหาซื้อกีตาร์โปร่งนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะไปเล่นแล้วก็อยู่ที่ออสเตรเลีย6 เดือนครับก็เล่นดนตรีกลางคืนความแตกต่างระหว่างแบบในประเทศกับต่างประเทศมันต่างกันไหมพี่จริงๆค่อนข้างต่างนะครับที่ MI ก็ต้องบอกว่ามันเป็นมหาลัยด้วยแล้วก็เป็นสถาบันด้วยเนาะคือมันจะมีทั้งเรียนป.ตรีด้วยแล้วก็เป็นสถาบันรับใบเซอร์ติฟิเคตอย่างเช่นพวกพอลคิวเบิร์ตหรืออะไรเงี้ยก็คือเขาจบเป็นเซอร์ติฟิเคตอะไรเงี้ยก็ต่างครับคือที่ MI เขาเน้นการเล่นการจอยเป็นแบนด์การเล่นการทำเพลงมากกว่าที่จะเรียกว่าทฤษฎีผมว่าไม่เท่าเมืองไทยส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้เรียนป.ตรีอะไรเงี้ยครับก็เลยอาจจะไม่ต้องเรียนพวก counterpoint หรือนู่นนั่นนี่ทั้งหลายทั้งแหล่ซึ่งมันก็จะต่างออกไปคือเราก็โฟกัสเลยว่าเราอยากจะเป็นมือกีตาร์อยากจะเป็นโปรดิวเซอร์อยากจะเป็นอะไรก็คือลองเรียนลองทำในนั้นและในมุมของพี่เกมล่ะครับตอนที่เรียนพี่เข้าไปเรียนในมหาลัยคือพี่เป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะแล้วก็ต้องเข้าไปคือเราก็มีความฝันตั้งแต่ม.4 แล้วเข้าไปปุ๊บพี่สอบเพลงถ้าพี่จำไม่ผิดนะพี่สอบแมนฮัตตันเอริกจอห์นสันติวใช่ซึ่งนี้จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้ประมาณนี้ก็สิ่งที่เราซ้อมหนักที่สุดคือการเล่นเพลงเนี้ยเป็นพันรอบอะเพราะงั้นเวลาไปสอบอะสมมุติว่าเราไปสอบใช่ไหม100%เราต้องซ้อมไป150นะครับเพราะมันจะมีความกดดันมีเพรสเชอร์ต่างๆที่กดจาก150ให้เหลือ100ให้ได้ถ้าเราซ้อม100เดี๋ยวไปกดเหลือ50เละใช่อันนี้เหมือนกันแต่คราวนี้ประเด็นคือสิ่งที่อย่างที่พี่ตะคุยมันก็ต่างกันจริงผมต้องสอบ ear training 2 รอบเจ้าที่อเมริกามีมีไหม ear training มีครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบซีเรียสมากใช่คือเท่าที่ดูคือมีดิกเต้มีฟังคอร์ดฟังโน่นนั่นนี่คู่อินทวอลมีเหมือนกันใช่ครับฟังคอร์ดว่าอันนี้พอเปียโนกดอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันคือคอร์ดอะไรมันเป็นเมเจอร์หรือไมเนอร์นู่นนั่นนี่อันนี้ก็จะคล้ายๆกันแต่ของพี่จะมีสอบอันนี้แล้วก็
มีสอบภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยก็ตามปกติแต่เรื่องถอทฤษฎีสอบอะไรเงี้ยจะแบบจะ2-3 รอบกัน รู้สึกว่ามันจะโหดหน่อย ก็จะโหดนิดนึงไปเข้าปี1อ่ะพี่เข้าสาขา entertainment ก็คือดนตรีสมัยนิยมก็คือเล่นอะไรก็ได้แบบว่าเป็นพ็อปเป็นฟิวชั่นเป็นแจ๊สก็ได้พี่เรียนไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะอาจารย์เนี่ยมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกเฮ้ยนายเล่นขนาดนี้นายย้ายสาขาเลยส่งผมไปเรียนสาขาแจ๊สแต่พอไปเรียนแจ๊สจริงๆอ่ะกัตฟรีมันคือส่วนผสมของปลายทางของแจ๊สไงพี่ใช่ไหมมันเป็นทุกอย่างที่ผสมมาแล้วแล้วเขาเป็นตัวเขาครับแต่การที่เราไปเรียนแจ๊สคือเราต้องเรียนรากของมันเรียนตั้งแต่คือตั้งแต่แร็กไทม์ใช่ไหมมานู่นมานี่จนเป็นยุคต่างๆคราวนี้เราก็รู้สึกแล้วว่าโอ้โหแสดงว่าเรากำลังถอยกลับมาเพื่อจะต้องเรียนรากของมันจริงๆคือเหมือนชอบไอ้คนข้างบนเนี้ยใช่แต่ต้องย้อนแต่มันมีข้อดีนะอันนี้ไม่ได้พูดว่ามันเป็นข้อเสียนะเรื่องการสอนในมหาลัยใช่ไหมครับจะต่างจาก MI ก็คือเชื่อไหมว่าพี่ต้องเรียน history เรียนของ classical music พี่ต้องเรียน 4 part พี่ต้องเข้าใจว่า bass soprano alto อะไรร้องยังไงพี่ต้อง ear training พี่ต้องร้องมันจะมีตำราเล่มหนึ่งเรียกว่าโคไดก็คือร้องกัน2 คนแม็กร้องโดพี่ร้องไปขั้นคู่ร้องไปด้วยกันแล้วไปสอบอันนี้เป็นหลักสูตรบังคับแล้วพี่ต้องเรียนเปียโนครับมือกลองก็ต้องเล่นเปียโนโอเคมันก็เป็นเรื่องดีนะแต่ว่ามันก็เข้มข้นประมาณนึง history มีไหมครับพี่ตา history ก็จริงๆแล้วคือมันไม่ใช่วิชาบังคับครับก็คุณอยากเรียนก็ไปลงใช่ครับถ้าเกิดอยากรู้เรื่องนี้ไปลงมีให้ลงแต่ว่าไม่จำเป็นต้องลงก็ได้เพราะว่าในตอนนั้นน่ะตอนที่ไปเรียนแล้วเขาแค่รู้สึกว่า history พวกเนี้ยคือบางทีเราสามารถเรียนรู้ได้จากอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันก็มีอยู่ในนั้นอยู่แล้วในยิ่งตอนนี้คือชุดความรู้เต็มไปหมดที่ไทยเนี่ยมีความผมว่าเครียดกว่าแล้วก็มันเข้มข้นมันเหมือนกาแฟที่เข้มอ่ะอินเทนส์นิดนึงอ่ะแต่เหมือนแบบที่อเมริกาจะมีความแบบอิสระประมาณนึงไหมพี่ใช่ไหมใช่ครับก็จะพูดว่าคือแทบทุกวิชาก็สำหรับ MI นะครับก็คือถ้าเกิดเป็นนักเรียนแบบของผมเนี่ยก็คือไม่ได้ล็อกไว้ว่าแบบคุณจะต้องเรียนเปียโนนะคุณจะต้องอะไรนะแต่ว่าคือคุณสามารถเรียนรู้ได้ก็คือมีอาจารย์พร้อมอ่ะมีอะไรพร้อมมันเหมือนกับแบบเราจะเลือกกินอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แบบเอาทุกอย่างตอนที่ไปเรียนนะครับก็จะมีวิชาหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบไม่ใช่วิชาเดี๋ยวเขาเรียกว่า Open Counseling ก็คือให้เราไปเจออาจารย์ที่เราชอบได้โดยที่เราไม่ต้องลงเรียนกับเขาอย่างเช่นสกอตต์ เฮนเดอร์สันจะมาทุกวันจันทร์อังคารบ่ายโมงถึงบ่าย4 โมงเป็นคาบที่ผมแทบจะโดดตลอดหมายถึงว่าโดดไปหาเขาโดดไปหาเขาเพื่อไปหาตอนแรกนึกว่าแบบหนีใช่คือเราก็ไปผมว่าจะไปนั่งเรียนอยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วก็ให้ครบ4 ชั่วโมงเลยผมก็จะไม่สนใจวิชาที่เหลือเพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเวลา real player เขาคิดเขาทำอะไรเงี้ยคือมันคือยังไงแล้วก็จะโชคดีตรงที่ว่ามหาลัยหรือว่าสถาบันที่ผมไปเรียนนะครับก็จะมีเนี่ยเหมือนกัตที่โกแวนเหมือนออกซ์นอยนู่นนี่คือเขามาเป็นประจำเลยครับมีลูกโชว์สักหน่อยไหมพี่เกี่ยวกับแบบสกอตต์ แฮนเดอร์สันเนี่ยว่าแบบเล่นยังไงจริงๆสกอตต์ แฮนเดอร์สันจะมีถ้าเกิดพูดถึงลีกของเขาครับกลัวว่ามันจะลึกไปอ่ะสมมุติว่าคอร์ดเนี่ยครับมันของเขาจะเล่นเป็นก็คือเขาจะชอบใช้ dominant diminish ขมอเมริกาโน่ดับเบิลช็อตคืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องของไม่คืออาจจะไม่คุ้นชินใช่จะเรียกว่าไงดีครับคือสกอตต์ เฮนเดอร์สันเนี่ยด้วยความที่พอมันเกือบ 100% เขาเล่นเป็นทริโออย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีเทนชั่นที่เป็นแฟต13 natural 13อะไรมาบังคับเขาก็สามารถเติมสีมันเหมือนแบบวาดเห็นเส้นมาแล้วครับคือมันเรารู้อยู่แล้วว่าโครงสร้างของมันน่าจะเป็นยังไงอย่างเช่นบลูส์1 4 5ก็คอร์ดอย่างเงี้ยคือเขาก็จะรู้ว่า
ในช่วงเปลี่ยนถ่ายคอร์ด1ไปคอร์ด4เขาจะทำอะไรเขาจะทำอะไรเขาอยากจะวาดระบายสียังไงในช่วงเวลานั้นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพูดถึงอย่างเงี้ยพี่ครับถ้าเกิดว่าคนที่เขาไม่ได้เรียนดนตรีอ่ะเขาสามารถที่จะเล่นแบบพี่2คนได้ไหมพี่ยังให้ความสำคัญของทฤษฎีดนตรีค่อนข้างต้องเข้าใจคือใช้คำว่าอะไรดีพี่ตะคือเราต้องวิชวลไลซ์อ่ะคือมองอันนี้ให้ออกและเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่สมมุติว่าเราเล่นเนี่ยเรารู้มันเป็น G minor ก็จริงอ่ะมันมีแมททีเรียลเยอะมากเลยใช่ไหมครับไอ้แมททีเรียลเนี่ยมันก็คือทฤษฎีแหละว่าอันนี้ใช้อันนี้ได้อันนี้คิดซ้อนอันนั้นได้ถามว่าคนที่ไม่ได้เรียนดนตรีเล่นได้ไหมคำตอบนี้อาจจะดราม่าแต่ว่ามันเล่นได้แหละแต่มันต้องใช้เวลาในการบ่มไปเรื่อยๆสมมติว่าเราเล่นอันนี้คือหนึ่งสิ่งก่อนว่าไอ้โน้ตบลูเนี่ยมันมีอยู่ในสเกลนะแต่พอไปสักพักหนึ่งไหมเฮ้ยอันนี้มันเป็นสิ่งใหม่ที่แบบอะไรวะแต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมก็อย่างที่พี่ตะบอกมันสกอตเนลสันก็ใช้ทุกคนก็ใช้สุดท้ายแล้วเราต้องรู้ว่าเรากำลังจะต้องการอะไรแล้วไปหยิบตรงนั้นมาแต่ไอ้พอยต์ระหว่างที่จะไปหยิบมาครับสิ่งสำคัญคือทำยังไงจะให้ได้ผลที่สุดสำหรับพี่นะหนึ่งคือคุณแกะโอเคคุณแกะมาแล้วแต่เขาใช้ในจังหวะไหนอันนี้สำคัญมากเพราะว่าไม่อย่างนั้นคือเหมือนที่จานเกมบอกเลยครับไม่งั้นมันคืออาจจะฟังอย่างแรกคือไม่บลูส์ด้วย หรือว่าถ้าเกิดพอมันอยู่ผิดที่ผิดทางเนี่ยเอฟเฟกต์มันไม่เกิดคือยังไงฟังปุ๊บมันก็จะแบบเฮ้ยทำไมมันถึงเล่นตอนนี้จังหวะนี้จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่จังหวะที่มันควรจะเล่นอะไรเงี้ยคือจังหวะที่ดีอยู่ในที่ที่เหมาะสมยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าเสมอครับถ้าเราไปอยู่ผิดที่มันก็จะแบบแปลกๆนิดนึงอันนี้สำหรับผมคืออย่างเช่นเราเล่นบลูส์ใช่ไหมครับแล้วใช้ dominant diminished เข้ามาเนี่ยคือมันเหมือนกับแบบเรากำลังกินข้าวอ่ะแต่ว่าหาอะไรมาตัดมันนิดนึงนิดเดียวคือเพื่อให้มันสไปค์มากขึ้นให้มันเตะหูมากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็อาจจะเป็นความคิดสำหรับมือกีตาร์บลูสมัยใหม่โมเดิร์นบลูส์ทั้งหลายทั้งแหล่ที่บางคนเขาอาจจะเอาบีบอปเข้ามาใช้เอาคันทรีเข้ามาใช้นั่นนี่คือมันก็เหมือนการเติมให้มีความเป็นตัวเองมากขึ้นบ่งบอกว่าจริงๆแล้วเราก็ชอบแบบนี้นะเรามีเทสอย่างนี้อาจจะไม่ได้แบบบลูส์จ๋าอะไรเงี้ยแต่มันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความชอบนะมีคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเริ่มมีการหยอดดิมินิชพวกนี้มาคนหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยคือโรบินฟอร์ดโรบินฟอร์ดนี่คืออยู่ดีก็โอเคบลูหวานๆมาอยู่ดีมีอย่างที่สไปค์ขึ้นมีความแบบอะไรวะนิดนึงอ่ะแต่เขาไม่ได้แบบหมายถึงว่าเทพริกไม่อันนั้นไม่พรวดอะไรอย่างงี้เขาแบบนิดเดียวเหมือนแบบผัดผักที่แม่งเขียวๆอยู่ก็เริ่มมีแดงๆมาพี่ทั้งสองคนอ่ะดูจะแบบมีความอินในแนวบลูส์กันด้วยผมว่าเหมือนเป็นแก่นของตัวพี่ทั้งคู่เลยไหมครับจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่าชอบบลูซี่อยู่แล้วนะครับหมายถึงว่ามันเทสตี้อ่ะไม่ว่าจะเป็นในดนตรีป๊อปในดนตรีโซล R&B หรือแม้แต่แจ๊สก็ตามอะไรเงี้ยพอเวลาเราเล่นบลูซี่ขึ้นมาเหมือนคนมันจะลิงก์กับเราได้ง่ายใช่ในความรู้สึกผมมันเหมือนเป็นอาหารที่แบบยังไงก็กินได้ตลอดความโชคดีที่ได้เล่นบลูส์แล้วก็ศึกษามันจริงๆครับบลูมันคือคอร์ดレスปอนส์นะครับยกตัวอย่างให้ฟังเห็นไหมว่าประโยคแรกคือชื่ออะไรครับประโยคที่สองคืออีกทีนึงนะชื่ออะไรเนี่ยมันมีการที่แบบว่าถามตอบเหมือนคนพูดเลยเนาะและสรุปมันก็ทำให้จุดตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเล่นดนตรีเราต้องไม่แบบยัดทุกสิ่งลงไปอ่ะคือรู้สึกว่าถ้าเกิดมันเริ่มเราเริ่มประโยคได้ดีอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นตัวเปิดเรื่องได้ดีชอบคำนี้มากผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันสร้างประโยคไปได้เรื่อยๆสมมติว่าเป็น A แล้วกันก็มันเหมือนแบบ
เป็นการเล่นประโยคแรกสำหรับผมที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรเงี้ย อันนี้ถามชื่อผมอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ใช่ เรารู้จักกันแล้วครับ โดยส่วนใหญ่ผมจะ based on triad ก็คือมันก็ยังอยู่ในบล็อกนี้อะไรเงี้ยหรือว่าอยู่ในบล็อกนี้คือเราสามารถเล่นวนตรงเนี้ยได้ทั้งเพลงอ่ะ ใช่ใช่ คือมันก็เป็นการถามตอบด้วยเหมือนที่อาจารย์เกมบอกก็คือเราสามารถอยู่กับเขาได้ตลอดเวลาแล้วพี่เกมเวลาเล่นมันแล้วแต่คอนเท็กซ์ตรงนั้นนะว่ามันแบบเราสตาร์ตตรงไหนเนาะแต่ว่าสำหรับพี่คือเราอยากเป็นใครมากกว่าสมมุติว่าคีย์ A เนาะอันนี้ก็จะนึกถึง BB King มีไหมพี่ต้องมีปิ้วโอ้ยใช่เลยถ้าเราแบบอยากจะบู๊มากขึ้นเช่นแต่ถ้าจะเริ่มเป็นโมเดิร์นบลูส์ก็จะแบบออสนอยอย่างเงี้ยซึ่งออสนอยก็ผมชอบมากนะพี่ตาสมมุติเล่นเอเมเนอร์เว้ยคือมันมีความเป็นบลูอะแต่ว่าฉีกทุกอย่างไปหมดเลยเขาเรียกว่าเริ่มเลือกใช้เลือกวางอย่าลืมว่ารากบลูก็คือคอร์ดเรสปอนส์เหมือนเดิมแต่บลูจะเข้มภาษามหาลัยพี่เรียกว่าจะเหม็น เหม็นแค่ไหนสมมติถ้าเหม็นแบบ black people เลยคนดำอย่างเงี้ยมันก็จะออริจินอลไปอันนี้ก็คือแล้วแต่วิจารณญาณของคนเล่นใช่แล้วของพี่ตามีแบบมีเลือกพาร์ทไหมพี่เวลาแจมเงี้ยก็มีความคล้ายกันครับแต่ว่าของผมอ่ะจะเป็นเน้นเรื่องของวางตัวเองว่าในตอนเนี้ยเราอยากจะได้ยินยังไงก็อาจจะเป็นแบบเปิดหัวด้วย minor blues ตรงกลางเราใช้ major blues เพื่อให้มันแบบแต่ว่ามันก็ต้องดูว่าไอ้คอร์ดโปรเกรสชันทั้งหลายมันเป็นอะไรด้วยนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็คือมันจะไปอีกคนละทางเลยอ่ะคือเราก็ต้องมีทางหนีทีไล่ในระดับหนึ่งครับว่าแบบโอเคถ้ามันเป็นบลูส์ที่เป็น minor blues อะแต่เราไปเล่น major blues มันก็อาจจะพี่ผมเขาว่าผมเคยผิดเหมือนกันเล่นเหมือนกันมันในจังหวะนั้นคือทฤษฎีหรือว่าการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันก็เป็น experience สำหรับเราที่จะต้องเอาไปเล่นเอาไปลองผิดลองถูกดูใช่คือมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควร experience อะไรเลยนะคือเรา experience ได้เต็มที่เท่าที่จะโดนด่า มันอย่างนั้นนะเหมือนกันช่วงสมัยที่เรียนเงี้ยผมก็ต้องไปแจมแล้วก็เจอทั้งมันใช่ไม่ใช่มือกองตีแบบศาสตร์มาเต็มที่เลยเราก็ต้องเอาชีวิตให้รอดนู่นนั่นนี่คือมันก็เป็นประสบการณ์ทั้งหลายทั้งแหล่อะไรเงี้ยมีตัวอย่างให้ดูไหมพี่ว่าแบบที่พี่ตาบอกว่าข้างหน้าไมเนอร์ตรงกลางเมเจอร์สมมุติว่าอันนี้เมเจอร์สมมติว่าเมเจอร์ตรงนี้ที่พี่ตาบอกว่าไปแจมไปอะไรเงี้ยพี่ว่าอันเนี้ยสำหรับพี่เองอ่ะมันคือช็อตคัทที่สุดคือเวลาเรานั่งแจมกันอ่ะเราเหมือนนั่งทำความรู้จักกันแล้วความสนุกมันคือ
เนี่ยเราคุยกันเราไม่ได้มีใครว่าอันนี้น้อยอันนี้มากอันนี้น้อยไม่มันไม่ได้วางบทกันไปเราแล้วคุยกันแล้วมันสนุกแจมไปเลยแจมไปปุ๊บมันจะรู้เลยว่าเฮ้ยไม่อันนี้ไม่ได้ว่ะอันนี้มันจะรู้เลยแม็กแต่ถ้าเราอยู่กับ backing track เราอยู่กับสิ่งที่แบบอยู่ในหน้าคอมแล้วก็เล่นปุ๊บนอนแล้วโอเคมันแฮปปี้นะครับแต่มันจะไม่รู้เลยว่าผิดหรือเปล่าโน้ตนี้ไม่น่าเล่นหรือเปล่านั่นคือสิ่งหนึ่งที่หลายคนเห็นผมอัดตัวเองทุกวันเพื่อจะได้รู้ว่าโน้ตนี้ไม่น่าเล่นเลยว่ะโน้ตนี้น่าเล่นการเรคคอร์ดเก็บไว้เนี่ยมันช่วยให้เราเหมือนรีมายตัวเองตลอดใช่พอแจมกันมันก็จะรู้ว่าเฮ้ยพี่ตาเขามีโน้ตนี้แม่งใช้เว้ยแล้วพอเรารู้ทฤษฎีเราจะได้ยินว่าเขาใช้อันนี้เขาใช้อันนี้เขาใช้สีนี้มันจะช่วยทีเนี้ยเวลาแจมพี่ตะจัดการยังไงเกี่ยวกับการแจมผมลองยกตัวอย่างแบบแนวบลูส์แล้วกันสำหรับผมอะอยู่ที่บริบทว่าที่เราแจมกันอยู่คู่ของเราเป็นใครแล้วทีมของเราเป็นใครด้วยพอเราเล่นเนี่ยครับคือเวลาเล่นคนเดียวก็จะอีกแบบนึงเวลาเล่นกับวงก็จะอีกแบบนึงสำหรับผมซีเรียสมากคือเรื่องคุยเป็นเรื่องเดียวกันไม่อย่างนั้นคือมันจะดูแบบเหมือนเราจะคุยกันคนละเรื่องอะอย่างเช่นเหมือนที่อาจารย์เกมบอกคือเบสิกโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือเราก็เล่นอยู่ใน1-1สเกลเนี่ยแหละครับแต่ว่า point out note ตัวไหนหรือว่าอะไรยังไงมันก็จริงๆแล้วมันก็คือแล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดโดยส่วนใหญ่ก็คือตัวเบสิกบลูส์ก็คือเห็นประโยคที่พี่ตะขึ้นน่าสนใจครับซึ่งดีพอเริ่มงี้ปุ๊บพี่ตะอาจจะรีพีทอีกทีนึงใช่ไหมครับอันนี้คือขยายความให้แล้วเวลาแจมจริงๆแล้วผมเห็นหลายๆคนเลยนะมันจะมีเหมือนแบบลูกอัลติเมทอย่างเงี้ยพี่ตะมีแบบสักลูกไหมพี่ก็อาจจะไม่ถึงกับขั้นอัลติเมทนะครับแต่ว่าผมก็จะพยายามมองถึงเรื่องสเกลที่เราใช้มากกว่าว่าเราจะใช้ตรงไหนแล้วมันเตะหูกว่ากันอย่างเช่นถ้าเกิดเป็น minor blues ผมอาจจะเล่นเป็นอันนี้ครับ minor 6 pentatonic จริงๆแล้วมันก็คือแค่โน้ตเดียวครับจริงๆแล้วโน้ตเดียวมันสามารถเอฟเฟกต์กับดนตรีได้เยอะมากอย่างเช่นตะเกียบคอร์ดเดียวนะไม่ได้คอร์ดเดียวอันนี้อันเดิมใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันก็คือดอเลียนนั่นแหละครับแต่เพียงแต่ว่าผมเล่นให้เป็นเพนทาโทนิกเนี่ยเพราะว่ามัน speak out สำหรับผมได้ดีกว่าสเกลแค่นั้นเลยมันก็คือสามารถอยู่ใน blue scale ได้คล้ายๆกันกับอย่างเช่นเราเติมก็เติมตัวที่2เข้าไปจาก minor pentatonic ปกติมันก็จะมีอารมณ์อิลิกจอห์นสันหรือว่าถ้าเกิดเป็นเลวอนของเขาก็จะสำหรับผมคือมันก็เป็นสำเนียงอีกแบบนึงที่เรารู้สึกชอบเรารู้สึกอินกับมันประมาณอย่างนี้นอกเหนือจากนั้นเราก็ซ้อมซีเควนซ์ซ้อมอะไรได้หมดครับสำหรับผมคือถ้าเกิดท็อปของการเล่นมากที่สุดอ่ะก็คือผมก็จะจินตนาการตัวเองว่าผมเป็นมือเปียโนเห็นภาพยังไงบ้างพี่อย่างเช่นที่เขาเล่นเมโลดี้ไมเนอร์คือมันก็สามารถอยู่ได้ในหลายๆจุดคือมันอยู่ที่ว่า voicing ของเราจะพามันไปตรงไหนคือถ้าเกิดเราเล่ามาจนถึงชีวิตมันขมขื่น ทุกระทมมากแล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะใส่เข้าไปได้แต่อาจจะไม่ได้แบบมาถึงแจมกันแล้วเปิดอย่างนี้ใช่ไหมไม่ครับคือในทางทฤษฎีอ่ะคือ
มันสามารถไปได้เยอะอะสมมติว่าขออีกทีนะครับมันก็คือจริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจว่าบริบทมันอยู่ตรงไหนมากกว่า อันนี้หมายถึงว่าพูดถึงสูงสุดท็อปสุดของแบบเวลาใช้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคราวนี้ในมุมคนฟังก็อยู่ที่เราจะจ่ายอะไรให้คนฟังใช่ครับเพราะเมื่อกี้ถ้าเราเป็นคนเล่นใช่ไหมครับแล้วเราเห็นแขกเริ่มเป็นนี้เราจะเริ่มถอยนิดนึงแล้วใช่ไหมพี่ตาผมว่าหลายๆคนคงจะสงสัยไอ้ลูกข้างหลังตอนท้ายๆพี่มันขมไปซะแบบแทบจะหลายๆโน้ตติดกันอันนั้นใช้อะไรพี่ก็จริงๆของผมก็ใช้ไทแอดธรรมดาเลยครับหมายถึงว่าผมก็จะมองไทแอดแล้วเราสามารถอยู่ในตรงไหนในบีทไหนเรื่องอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วคือมันก็มีทฤษฎีอย่างที่เกมบอกแต่ว่าคือเราก็ต้อง experience ว่าเวลาเราเล่นมันออกไปอ่ะแล้วมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆไหมใช่ถูกบีทถูกจังหวะมันก็จะแบบรู้สึกว่ามันเอฟเฟกต์ก็โดยส่วนใหญ่ผมก็จะเบสิกไทแอดแต่ว่าไทแอดยังไงให้มันรู้สึกว่ามันดีฟดาวลงไปได้ที่น้องแม็กถามว่าไทแอดอะไรที่มันยากข้างหลายเนี่ยผมเดานะว่าเป็นแนวคิดบนเปียโนใช่ครับเพราะเปียโนสังเกตว่าเขาบางทีเขามีขวากับซ้ายกับขวาใช่ไหมอันนี้จะเป็นเบสแล้วอันนี้เขาจะออนท็อปอะไรก็ได้แต่สิ่งสำคัญที่พี่ตาพูดคือถูกที่ถูกเวลาไหมและรู้สึกกับการเล่นนั้นจริงๆอย่ายัดลงไปมันจะพอดีเราอยากเติมสีอยากใส่ซอสตรงนี้ก็ใส่โดยส่วนใหญ่ attitude ของการแจมของผมเลยพูดไว้ตั้งแต่ทีแรกว่าอยากให้คุยเป็นเรื่องเดียวกันก่อนเข้าใจกันแล้วก็อย่างแรกเลยคือการที่เราเสิร์ฟอะไรค่อยๆป้อนเทนชันให้เขาอะมันก็เหมือนจะทำให้ความรู้สึกของบรรยากาศโดยรวมอ่ะมันรู้สึกดีขึ้นมันไม่ได้แบบมาถึงแล้วแบบโอเคไปเลยเทลงไปกันเลยแล้วกันอะไรเงี้ยมันก็คงไม่ใช่อย่างนั้นคือเราเน้นแค่เล็กน้อยๆแต่ถ้าเกิดแบบอย่างเช่นวงคือแบบโอ้โหจะขี่จะขมกันอย่างเดียวก็ต้องขมใส่กันไปเรื่อยๆใช่ครับฝั่งพี่เกมบ้างอัลติเมทหน่อยพี่สำหรับพี่อ่ะพี่คิดว่าถ้าเราเล่น A minor ไปเรื่อยๆเนี่ยสมมุติว่าเล่นสัก 4-5 รอบอย่างเงี้ยมันเริ่มเลี่ยนละกินกะเพราจนแบบไม่ไหวแล้วพี่จะเล่นอันนี้ครับคือพี่จะเล่นว่าดิมนิสเกลอะบน A minor นะแต่มันคือดิมฮาร์ฟโฟนะครับเพราะนั้นมันจะเริ่มลึกและแต่เราก็คุยเรื่องเดิมว่าไอ้โน้ตที่ยากอ่ะเราต้องเชื่อก่อนว่ามันเพราะแล้วมันใช่ครับสมมุติว่าเราอยู่ใน A minor เนาะพี่ขอพูดไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ take off landing อันเนี้ยมันคือ tension มันคือตึงอยู่แม็กต้อง release ละค่อยๆ release ลงนึกออกไหมครับคราวนี้มากไปอีกแต่ถ้าเราแบบค้างมันไว้มันจะเกิดเทนชันกับแม็กตลอดเลยหูเราต้องการถูกไหมใช่เพราะงั้นมันก็คือเทนชันกับรีลีสตึงคลายซะตึงเนาะหายแล้วคือสมมติว่าเราไล่สเกลพวกนี้ได้ใช่ไหมพี่จะเลือกแค่ตัวเดียวแล้วก็เอฟเฟกต์ของมันคืออะไรสมมุติว่าเราเริ่มจากเบสิก
คือเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดอะมันจะเหมือนว่าเอาเล่นอะไรก็ได้นี่หว่าแต่เล่นอะไรก็ได้อะมันคือสิ่งที่ว่าเราเชื่อมันไหมสิ่งที่เราเล่นและเล่นแล้วมันถูกที่ถูกเวลาไหมคีย์เวิร์ดพี่ไม่ได้มีอัลติเมทอะไรโหดร้ายเลยแต่แค่เลือกแล้วใช่ไหม ก็อยากจะเสริมตรงนี้นิดนึงครับคือออกไปได้แล้วอ่ะคือมันควรจะต้องกลับมาได้ด้วย โอ้จริงๆ คือมันก็ต้องรู้ว่าตรงไหนมันออกไปแล้วมันสร้างอะไรด้วย เพราะว่าบางคนก็คือถ้าเกิดเราออกไปแล้วเงี้ยแล้วคือไม่กลับมาเลยอ่ะทั้งจังหวะและทุกอย่างมันก็จะแบบแล้วเราจะไปไหนกันต่อดี สมมติว่าโยนให้อีกคนนึงก็จะงงๆเหมือนกัน มันก็จะต้องงงกันต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ คือภาษาพี่เขาเรียกเข้าป่าเข้ารกอะครับนึกออกปะคือมันแบบคือเทนชั่นตลอดมันต้องคลายเว้ยดนตรีมันมีแค่นี้แหละบีบคลายเมื่อกี้เราคุยเรื่องบลูส์เป็น12 บาร์บลูนะแล้วเราก็เล่นบลูกันมาเต็มที่เลยจริงๆบลูส์มันพัฒนาไปอีกมันเป็นแจ๊สบลูก็มีผมคิดว่าจริงๆแล้วมันคือน่าจะเกิดมาในยุคใกล้ๆกันเลยครับหมายถึงว่ามันก็อาจจะไม่ได้ใช้เวลานานมากนะในการที่จะเริ่ม develop เพราะว่าก็อาจจะมาจากพวกโรเบิร์ตจอห์นสันที่เขาเล่นกันมาปุ๊บแล้วก็ในช่วงเวลานั้นมันก็เริ่มมีนักดนตรีบลูส์ใช่ไหมครับแล้วก็มีนักดนตรีกอสเปลที่ทั้งเล่นบลูส์และเล่นกอสเปลเพราะว่าโดยส่วนใหญ่คนผิวสีก็คู่กับกอสเปลอยู่แล้วคือเป็นดนตรีในโบสถ์เนาะในเชิร์ชหลังจากนั้นก็ไม่นานมากแล้วมั้งครับในความรู้สึกของผมนะคือเขาก็มีการ develop ด้วยการที่อาจจะมีเรียกว่ายังไงดีพี่ๆฝั่งผิวขาวเขาเข้ามาแล้วก็แบบทีแรกผมคิดว่าเขาไม่แน่ใจนะอันนี้คือความคิดของผมเพราะว่าในยุคนั้นเทียรี่สำหรับของคนทั่วไปอาจจะแบบไม่ได้ขนาดนั้นเขาอาจจะแบบเฮ้ยเล่นอันเนี้ยตามฟิลแล้วมันได้อะแล้วมันได้คราวนี้มาคิดวิเคราะห์แล้วก็ค่อยๆแตกแขนงออกไปก็จะมีแบบทีมบลูส์ที่เป็นหัวก้าวหน้าอย่างเช่นชาลีปาร์เกอร์หรือนั่นเนี่ยก็ยังเล่นแจ๊สแต่คือมีความเป็นลูซี่อยู่ในเฟรซิ่งอยู่ในการเล่นอยู่เยอะมากๆผมว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้หนีกันมากนานไปเรื่อยๆก็น่าจะแบบเริ่มเป็นจิมมี่เฮนดริกซ์ครีมที่เป็นแบบอิริคแคปตันกับเจฟเบงในยุคนั้นแล้วก็คือเขาก็ develop จากความบลูซี่เนี้ยเข้าไปอยู่ในล็อกแอนด์โรลผมว่านะ AC/DC อะไรเงี้ยนะครับแล้วมันก็เป็นลีกที่เอาจริงๆแล้วคือมันมีเสน่ห์ของมันแล้วมันมีเรียกว่ายังไงดีมันเหมือนมันมีพลังอะไรสักอย่างหนึ่งในความที่ติดบลูส์มันกลายเป็นเหมือนมันจะอยู่ในทุกๆวัฒนธรรมไปหมดแล้วในแจ๊สบลูอะฮาร์โมนีมันไปได้ประมาณไหนพี่เอาสแตนดาร์ดก็ได้ไม่ต้องลึกมากก็จะมีคอร์ดที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คืออาจจะเป็น 2/5ก็ยังเป็นบลูส์นะแต่มันเริ่มมีฮาร์โมนีที่เริ่มขับเคลื่อนมากแล้วเพราะว่าถ้าบลูปกติเราเมโลดี้ขับเคลื่อนไปแต่เนี้ยคอร์ดมันเริ่มมีการคือผมมาจำคอร์ดบลูส์ได้นะพี่แต่พอมาเจอนี่ปั๊บไม่จำแล้วจำไม่ไหวงั้นเราคิดกลับกัน ทุกคนลองคิดกลับกันนะครับถ้าเราเล่นบลูส์ปกติแล้วเวลาเราโซโล่เราคิดบลูแบบคอร์ดแบบนั้นทับลงไปในปกติมันก็จะได้สีสันอีกแบบสมมติว่า1 4 5ก็จริงอะแต่ในหัวเรามันเป็นเชดแบบมันคิดตามคอร์ดพวกนี้มันก็จะเกิดคัลเลอร์อีกแบบไหนลองสาธิตให้ดูได้ไหมพี่ลองดูเนาะครับลองดูครับพี่ตาครับรบกวนนะครับมาคือเมื่อกี้ผมฟังภาพรวมอะพี่ตายังคอมแบบ1-4-5อยู่แต่ผมรู้สึกว่าภาพรวมมันเป็นเหมือนแบบคอร์ดแจ๊สเพลงแจ๊สไปแล้วก็ได้คือมันอยู่ที่ธีมที่เราจะพาเข้าไปแหละครับคราวนี้อย่าลืมว่าพวกเราไม่ได้เล่นแค่บลูอย่างเดียวไงสุดท้ายแล้วว่าเราก็ต้องเล่นดนตรีทุกแนวอย่างพี่ตากับพี่อย่างเงี้ยก็ต้องผ่านการเล่นพ็อปการเล่นฮาร์โมนีที่มันเป็นพ็อปหลังๆก็โอเคจากลิก Amazing ทั้งหลายที่เราเจอ
สุดท้ายแล้วในชีวิตจริงในการทำงานจริงๆอะมันก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์เนาะพี่ก็เริ่มสนใจพวกฮาร์โมนีที่มันเป็นพ็อปมากขึ้นเช่นสมมุติว่าปกติเราเล่นคอร์ด251อย่างเงี้ย D minor G7 พอเราเล่นในวงเรารู้สึกว่าโอ้โหเราจับนี้มันเยอะไปเนาะแม็กพี่อาจจะเล่นแค่มันก็ยังเป็น251อยู่แต่พี่เกมเบสหายไปไหนเบสเล่นอยู่ไงเพราะงั้นก็เริ่มสนใจอะไรพวกนี้มากขึ้นดูภาพรวมเรื่องนี้ด้วยใช่แล้วก็เริ่มสนใจอะไรที่มันแบบคิดซ้อนคิดทับมากขึ้นสมมติว่าเราเล่น C ใช่ไหมอันนี้คืออยู่ที่พี่อาจจะเป็นคือจะเริ่มคิดจากไอ้สิ่งที่มันง่ายๆก่อนแล้วก็ develop มากขึ้นมันไม่ใช่มีแค่คอร์ดแบบพี่อาจจะเป็นสุดท้ายแล้วก็คัมโฮมไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องลองผิดลองถูกลองเพราะงั้นพี่ถึงให้ความสำคัญว่าอย่าโซโล่อย่างเดียว อาจจะต้องมีฮาร์โมนีมากขึ้นเพิ่มขึ้นวันนี้ต้องบอกว่าที่พี่มาแจมจริงๆเราก็แบบไม่ได้เตรียมอุปกรณ์กันมาเนาะใช่ครับพี่ทั้งสองคนเนี่ยทีเนี้ยผมเห็นเทคนิคการเลือกใช้ตู้แอมของพี่ทั้งสองคนเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าเดี๋ยวเริ่มจากพี่ตาก่อนแล้วกันนะว่าอย่างตู้ที่แบบมาชนหน้างานเลยแบบสมมุติยกตัวอย่างเป็นมัลติเอฟเฟกต์แล้วกันพี่ตาเลือกใช้ตู้อะไรเป็นตู้แรกในการเล่นเสียงคีนแล้วก็เวลาใช้เสียงแตกใช้อะไรเสริมบ้างโดยส่วนใหญ่ผมตามถ้าเกิดเป็น Product ที่เป็น Multi Effect หรือว่าสำหรับเรียกว่ายังไงดีคนไทยก็อาจจะเรียกว่าDirect Out ต่อตรงสำหรับผมก็คือโดยส่วนใหญ่ก็จะ based on Fender Amp เลยครับแต่ว่าแต่ละยี่ห้อแต่ละโมเดลความที่รู้สึกว่าความเป็น Fender Amp มันไม่เหมือนกันพอมันไม่เหมือนกันเนี่ยผมก็จะเลือกใช้สิ่งที่มันคุ้นหูมากที่สุดคือโดยส่วนตัวเวลาใช้อัดหรือว่าใช้เล่นเนี่ยครับโดยส่วนใหญ่ผมเป็นคนที่ชอบอยู่2อย่างก็คือ Fender Amp แล้วก็ Marshall Amp โดยแบบเบสิกเลยเพราะว่าผมจะชอบคลาสสิกโทนเป็นหลักอย่างเช่นจิมมี่เฮนดริกส์สตีวีว์ เรย์วอนหรือว่าอิลิก จอห์นสันนู่นนั่นเนี่ยคือโดยส่วนใหญ่ที่เราพูดเนี่ยก็คือเป็นคนสแตรทเนาะส่วนใหญ่ก็คือมักจะใช้แอม Fender และแอม Marshall ที่เวลาเรคคอร์ดดิ้งซึ่งผมก็จะชินกับเสียงนั้นมากๆเลยเราก็จะไปเลือกแล้วเวลาเจอหน้างานก็คือปรับตามนั้นแล้วพวกเอฟเฟกต์พวกสตอมบอกข้างหน้านี้มีแบบแปะไปด้วยไหมพี่มีครับอยู่ที่ว่าบริบทของเราในตอนนั้นเราเล่นหรือว่าทำงานยังไงอย่างเช่นไปแจมบาร์บลูส์อย่างเงี้ยเราก็คงมีอยู่แค่ไม่กี่ก้อนคือสำหรับผมก็อาจจะมี Overdrive สักตัวหนึ่งแล้วก็อาจจะดีเลย์หรือVibe หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบเวลาเล่นแล้วมันแบบรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นเป็นโทนอย่างนั้นหรือว่า First แล้วลดวอลลุ่มคือมันแล้วแต่จังหวะนั้นๆครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะ based on Fender Amp กับ Marshall Amp พี่ตะเล่นให้ฟังอีกสักเที่ยวได้ไหมได้ครับซาวของพี่เป็นยังไงอันนี้เสียงเบสิกคีนของผมแล้วก็ประมาณนี้ซิงเกิลคอยนะครับนี่คือซิงเกิลคอยนะแต่ก็มาเป็นตัวเลยนะพี่ใช่เพราะงั้นมันอยู่ที่โทนที่พี่ตะเขาเรียกไมล์โทนนี่อยู่ในหัวเขา
คือผมจะชอบแอมที่เบรกนิดมันมีเนื้อที่ส่งอยู่ตลอดเวลา ครับ คราวนี้พอเราโลวอลลุ่มมันก็จะแบบมีแกรสโทนนิดๆที่มันใสขึ้น ครับ ถ้าอยากจะเต็มที่ก็เต็มมันเหมือน ใช่ มีคอมเพรสเซอร์ในตัวที่มันอัด ผมจะถนัด เพราะว่าเวลาเล่นโดยส่วนใหญ่ผมก็มักจะใช้ตู้จริง ใช้เรียลแอมครับ หลักๆก็ใช้ตู้จริงก็เลยจะต้องเร่งให้มันประมาณนี้ใช่ไหม ใช่ครับมันเหมือนแบบสิ่งที่เราได้ยินมาตลอดอะไรด้วยครับ คือมันแบบผมก็ชินกับอะไรแบบค่อนข้างที่จะเปิดตู้ค่อนข้างดังเหมือนกัน ในหลายๆจังหวะ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเปิดได้ถึงจังหวะหนึ่งอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีความรู้สึกว่าผมสามารถที่จะ หรือว่า ไดนามิกเรนจ์จะกว้างขึ้นใช่ไหมครับ จริงด้วย มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมสามารถเน้นตรงนี้ได้มากขึ้นนะ และโน้ตมันสปีกเอามากขึ้นอะไร มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าแบบถ้าเกิดผมอยากจะให้มันแรง อยากให้มันชัด ผมก็สามารถทำได้ด้วยการดีดเพราะคีนเกินไปผมว่าบางทีเล่นแล้วมันรู้สึกมันหายครับ ใช่ สำหรับผมนะ ใช่เห็นด้วยครับ จริงๆผมก็เห็นบางคนเขาก็แบบออนก้อนที่เป็นก้อนแตกอะไว้หน้าตู้แทน ใช่ครับ ก็มีใช่ไหม มันก็ ได้หลายวิธีเนาะใช่ไหมครับ มันก็ลักษณะคล้ายๆกันบางคนก็ overdrive หรือว่าถ้าเกิดต้องการ clean จัดๆบางคนก็ใช้ compressor อะไรเงี้ยคือแต่ละคนแต่ละตู้แต่ละอย่างเนี่ยครับคือมันอยู่ที่การ experience เนาะเพราะว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดเรามาอยู่บนโลกของมัลติเลยเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้แปลกอะไรแต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเรียนรู้ในการปรับนิดนึงว่าแบบเวลาอยู่กับวงแล้วเวลาเราเล่นออกไปเนี่ยมันโทนเสียงมันออกมาเป็นยังไงแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าเวลาทำไมเราดีดของเพื่อนหรือว่าของคนที่เราเคยฟังติดตามอย่างเช่นพี่เกมนั่นนี่ทำไมเนื้อมันเยอะจังเลยเราว่าอาจจะต้องลองมาปรับดูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับคือสูตรมันไม่ได้มีตายตัวแล้วก็เบสโทนของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันซึ่ง experience มันขึ้นอยู่กับความชอบด้วยแล้วของพี่เกมมากครับ ตู้ที่เลือกใช้เสียงคีนเสียงแตก Stormbox คล้ายๆกัน เพราะว่าเราคุ้นชินกับ Fender อยู่ละเนาะก็ต้องพูดตรงว่า อันเนี้ยน่าจะเป็นขอดูได้ปะอ๋ออันนี้เป็นทวินรีเวิร์บ Twin Reverb มันจำลองทวินรีเวิร์บเป็นโมเดลเลอร์เนาะก็ตอนนี้ก็คือแอมทวินเราก็จะก็คือยกมาลองเลย แล้วก็ลองนั่งปรับสิ่งสำคัญคือปรับ EQ ก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าแอมเนี้ยมี EQ อะไรบ้างใช่ไหมครับแล้วก็จะแคร้งมันมากแค่ไหนให้เนื้อมันมากมันน้อย ครับ แล้วก็ดูบริบทการเล่นอย่างวันนี้เรามาแจมเป็นบลูใช่ไหมครับที่เซตไว้ก็คืออันนี้คือคลีนตู้คลีนแล้วเราก็จะมีรีเวิร์บที่ใช้เป็นเพลท small plate จริงๆมันมีสปริงมีฮอลมีรูมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ชอบความแบบมีไฮของมันอ่ะ มันจะแซ่บๆ ใช่แล้วสังเกตว่ามันพี่จะมีหางประมาณหนึ่งอ่ะคือบางทีอ่ะเราเล่นเอฟเฟกต์อะครับเล่นคนเดียวโอเคแต่ว่าเล่นกับวงบางทีวงเอาไปกินก็จะเซตไว้ห่างประมาณหนึ่งมิกซ์ประมาณหนึ่งก็จะมีแค่ตู้คลีนใช่ไหมครับแคป1 อันแล้วก็รีเวิร์บใช่ไหมคราวเนี้ยไอ้ก้อนสตอมบ็อกอะอย่างวันเนี้ยเราก็เลือกสิ่งที่ง่ายที่สุดคือกรีนบ็อกก็จากตู้เนี่ยแหละก็คือจากตู้คลีนแล้วก็เติมกรีนบ็อกครับคราวนี้อย่าลืมว่าโอเคตอนนี้พี่เปิดทุกอย่าง10เนาะไอ้กรีนบ็อกการเล่นตู้แอมกับสตอมอะเราลองลดวอลลุ่มเล่นกันได้มีแอมมีรีเวิร์บแล้วก็มีก้อนแตกดีๆสัก1 ก้อนเท่านั้นก่อนอันนี้คือสิ่งที่เซตวันนี้แล้วน้องแม็กก็เพิ่งให้มาเซตหน้างานเลยนะครับ
ก็ได้เห็นพี่ๆทั้งสองคนเนี่ยได้นะครับแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะครับการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยแล้ววันนี้ผมคิดว่าพี่เกมและพี่ตานะครับมีอะไรที่จะฝากน้องๆที่กำลังตั้งใจฝึกหรือว่าเรียนเกี่ยวกับกีตาร์ดนตรีอยู่บ้างครับพี่ตาเชิญก่อนเลยครับก็สำหรับผมนะครับก็จริงๆอยากจะฝากน้องๆนะครับเรื่องของอยากให้รู้ว่าตัวเราเองชอบแบบไหนก่อนถ้าเกิดเราชอบแบบไหนก็ควรจะเรียนรู้แล้วก็ทำในสิ่งนั้นนะครับอย่างเช่นเราชอบลิกนี้จังเลยจากมือกีตาร์คนนี้เราก็ลงไปแกะครับคือบางทีการเรียนรู้ของเราอะมันคือการได้ยินได้ฟังได้ลงมือทำเพราะว่าถ้าชอบแล้วอยากเป็นได้แบบเขาทำได้แบบเขามันมีอยู่ทางเดียว คือเราก็ต้องไปลงไปแกะลงไปทำแล้วก็เรียนรู้คือทฤษฎีดนตรีเนี่ยควรจะเข้าใจและรู้ว่าตรงนี้อยู่แล้วมันถูกที่ถูกเวลาตรงนี้มันไม่ใช่จริงๆแล้วมันบอกได้ด้วยภาษาสากลนะเนาะคืออย่างเช่นเราอยากจะเป็นสตีวีเลย์วอนเล่นยังไงทำยังไงจริงๆแล้วมันมีให้ศึกษาอยู่แล้วครับจริงๆแล้วก็ควรที่จะลองลงมือปฏิบัติน่าจะเป็นคำตอบได้ที่ดีที่สุดสำหรับผมจริงๆเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้เก่งกันเยอะแล้วก็มีช็อตคัทเยอะใช่ไหมครับมีสื่อมีอะไรเต็มเลยคราวนี้คือฝากคล้ายๆพี่ตาแหละพี่ตาพูดไปหมดแล้วแต่ประเด็นคือมันมีคำถามคำหนึ่งที่ถามผมมาตลอดในเพจว่าแบบซ้อมอะไรบ้างพี่ซ้อมวันละกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยพี่ว่าชั่วโมงไม่สำคัญเท่ากับเราซ้อมอะไรเว้ยสมมุติว่าคุณซ้อม8ชั่วโมงนะแล้วคุณอยู่กับแค่คุณก็จะได้สิ่งนี้จริงแต่ถ้าคุณซ้อมอย่างเงี้ยแล้วคุณทำให้เข้าใจว่าโอเคสเกลเนี้ยมันไปไหนได้บ้างสเกลนี้มันคืออะไรเราจะใช้ตรงไหนอันนี้สำคัญกว่าชั่วโมงเดียวมีค่ากว่า8ชั่วโมงที่คุณซ้อมตอนนั้นอีกเราเป็นมือกีตาร์เราไม่ได้เล่นซิงเกิลไลน์อย่างเดียวถูกไหมครับเรายังมีสิ่งที่เราต้องเล่นก็คือฮาร์โมนีนะครับว่าเราก็ต้องเข้าใจเพราะทุกอย่างมันคือเรื่องเดียวกันสามารถไปเรียนที่อาจารย์เกมได้นะฮะได้ครับแต่เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้เปิดสอนนะครับแต่มีคอร์สอยู่มีคอร์สอยู่สามารถไปลงกันได้ลงได้แล้วก็ติดตามในเพจได้พี่ตะมีผลงานตรงไหนตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ทำไม่ค่อยได้เล่นกีตาร์เลยครับโปรดิวโดยส่วนใหญ่แล้วก็ครับก็กำลังทำผลงานต่างๆแต่ว่ามันยังบอกไม่ได้ความลับงั้นรอติดตามใช่ไหมฮะให้เราติดตามว่าพี่ตะจะมีผลงานอะไรออกมาสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้ต่างๆมากมายนะครับทั้งพี่ตะและก็พี่เกมวันนี้นะครับเราทั้ง3คนต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เยอะๆนะครับและถ้าอยากให้แขกรับเชิญคนถัดไปเป็นใครนะครับก็สามารถเม้นต์มาได้เช่นกันครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ